มากๆเลยนะคะเนี่ยหูฝุ่นเต็มเลยค่ะไม่น่าเชื่อเลยนะคะเพิ่งซื้อฟูกมาด้วยเพิ่งอยู่ได้ไม่นานเองขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาช่วยทำความสะอาดให้เพราะว่ามีลูก2แล้วก็จะกังวลเรื่องฝุ่นเป็นอย่างมากเลยค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ